ไม่กินตำสมกอเฮิมกันนะค่ะเด้อเดี๋ยวตำมะกอเฮิมค่ะวันนี้กินด้วยกันนะคะมะกอเฮิมเดี๋ยวแกนมันจะเอาไว้กินแก้เผ็ดค่ะแข็งอยู่ค่ะบ่เละค่ะมะกอเฮิมเด้อค่ะวันนี้ส้มตำมะละกอเฮิมเด้อค่ะวันนี้กินน้ำกันเด้อค่ะบัดดีจ้าบัดดีตอนเช้าค่ะมากินข้าวกันเด้อค่ะเด้อกินข้าวกับส้มตำมะละกอฝีมือพี่เกเนตค่ะนั่นค่ะแม่ครัวหัวป่าของเราค่ะนะประจำซอยค่ะนี่แหละส้มตำมะกอเหิมค่ะค่อยเป็นคนฝานค่ะค่อยเป็นคนสอยคนนี้เป็นคนสอยค่ะคนนี้เป็นคนสอยค่อยเป็นคนฝานคนนั้นเป็นคนเจ้าของต้นมะกอเหิมค่ะแล้วก็เขามาตำค่ะนี่กินอะไรค่ะนี่แหละค่ะกินตำมะกอเหิมกันนะคะเด้อแปดตำสารพัดตำนี่ค่ะใช่แบบเต็มตึงนี่ใช่ไหมมาค่ะสุดยอดค่ะทำบ่อเขากินข้าวเสร็จก็มากัดเดินเล่นที่กระตะค่ะกระตะน้อยค่ะไม่ใช่เดินเล่นค่ะมาอาบน้ำกระตะบีชค่ะกระตะน้อยบีชค่ะไปดูกันกระตะน้อยบีชค่ะเนี่ยกระตะน้อยบีชนะคะเดินเล่นที่หาดกระตะน้อยค่ะเดี๋ยววันลีฟีนวาอีดักอุ้ยดอกผักบุ้งดอกผักบุ้งทะเลค่ะสีสวยมากเลยงามมากเลยค่ะดูหลายแท้ว่ะหลายค่ะสวยงามมากค่ะดอกผักบุ้งค่ะผักบุ้งทะเลค่ะดอกผักบุ้งทะเลนะคะสวยงามมากที่หาดกระตะน้อยค่ะเป็นเชี่ยๆอยู่ค่ะสวยงามน้ำค่ะห่อนทั้งค่ะไปเล่นน้ำกันค่ะป้าจะไม่เล่นน้ำจะเล่นเล็กหรือเปล่าเราเนี่ยขึ้นสวยมากเลยค่ะหาดกระตะน้อยอย่างงามค่ะหาดทรายละเอียดมากหาดทรายละเอียดมากค่ะเยอะวันลิปินขึ้นแรงมากค่ะกระตะน้อยค่ะไปค่ะกลับบ้านกลับบ้านค่ะกลับบ้านฮิวพอยค่ะในจุดชมวิวฮิวพอยนะคะแบกกินข้าวค่ะแบกกินอาหารที่หาดลาวัยค่ะนั่งชมวิวรอไปค่ะนั่งชมวิวรอก่อนนะคะเนาะลาวัยค่ะนี่แหละค่ะบรรยากาศร้านอาหารเล็กๆที่ลาวัยอาหารถูกด้วยค่ะนี่อาหาร
หารถูกกันนะคะ มากินได้ค่ะราดหน้าค่ะ กินราดหน้าเทละวัยค่ะ Har litt smak, men ikke sterk. คุณสามีกินผัดไทยค่ะ อาหารเบาๆค่ะ อาหารกลางวันค่ะ หลังจากไปเล่นน้ำทะเลอยู่กัดตัดน้อยบีดมาค่ะเก็บหมักเตลิงปิงกันนะคะหมักเตลิงปิง เคยเห็นบ่ค่ะเตลิงปิงค่ะนะเก็บก่อนนะคะไปกินสมค่ะ น้ำลายแตกน้ำลายแตกอ๋อ เตลิงปิงค่ะเตลิงปิงโอ้ยร่วง นี่นี่นี่ ไหน กุ้มนี่นี่ กลุ่มนี้เหรอ เอาถึงยืดเอา เก็บหมักเตลิงปิงค่ะเตลิงปิงค่ะเตลิงเอาไม่ถึงอ่ะเอาถึงไหมเอาถึงมาอย่าพอนเอามาเอาถุงมาหองใส่เพราะมดแดงกัดมดแดงกัดค่อย พอแล้วมั้งได้แล้วค่ะเอาแค่นี้พอค่ะ ไปค่ะ เต็มต้นอยู่ค่ะของเพื่อนค่ะเพื่อนล่ะเต็มต้นอยู่ค่ะยายพรนี่มาดูนี่นี่ค่ะดกมากครับโอ้เป็นพวกเป็นพวงค่ะตะลิงปิงไหมดูสิคะตะลิงปิงมาขอเพิ่นค่ะมาขอเพิ่นเจ็บค่ะ เพิ่นก็ว่าเอาโลดสันวะขอบคุณนะคะสำหรับบักตะลิงปิงค่ะ กินหมักตะลิงปิงน้ำกันนะคะเด้อตะลิงปิง พริกสดน้ำมะขาม อะไร ไม่เอาค่ะพริกสด ไม่เอาพริกสดออกไปค่ะ เผ็ดพอแล้วค่ะนะมะขามแยกฟ้อนออกมาจากอุดรนะคะขามดอง ขามเมืองอุดรเด้อกะแซ่บหลาย มาค่ะ กรอบกรอบ เก็บแตะมือเศร้าเนี่ยเพิ่งสิกินตอนเย็นค่ะ แก้เมาส์แดดมาจากทะเลค่ะ มากินด้วยกันนะคะหมักตะลิงปิง กับมะขามดองค่ะ แก้เมาส์แดดค่ะมากๆค่ะอืมตะลิงปิงค่ะตะลิงปิงโอ้ทำร้ายแตกมาเด้อ อย่ารับตา อยากไปเอาพร ฮะ หักอ่ะ แล้วแก้เมาส์แดดได้เลยอ่ะ เมาคนเหนียวแกได้ไหม มาเด้อค่ะ นะลูกนี่สิรับตาบ่เบิ่งเด้อค่ะข่อยก็ใส่บ่ได้ก็นัวรับตาอยู่ดีค่ะเปรี้ยวอร่อยค่ะแจ่มเมาแดดได้ดีค่ะมาไปเลาะนั่งรถเลาะทะเลมาค่ะ มันสมแซ่บ เดียดท่อนมันนี่มันนี่มิดเดียดท่อนไรมันนะต่อด้วยมะขามดองของยายพรกันนะคะ เกลือมาจ้ำก็ได้เกลือมาจ้ำ มะขามดองจากอุดร ดอนนะคะนั่นคือเองนั่นคือย ายพรดองมาจากอุดรค่ะเนี่ยแซ่บเลยพรแซ่บกินไอ้หมักตะลิงปิงขับไปแล้วไม่กินมะขามเจ้าบ่มีความเปรี้ยวเลย ไม่มีความเปรี้ยวเลย แต่นี่ปีมันโกงเลย กรียสนิทของเจ้า ครับโอ้ยลมเย็นดีจังน้ำมันแรงเลยตอนนี้7 โมงแล้ว5 โมงเย็นค่ะ มือกัดมือ กินยังไงให้อร่อย บอกหน่อยดิใครกินอร่อย อร่อยหมดแหละ กินยังไงให้อร่อยให้เป็นแบบน่ากินอ่ะ กินเลยค่ะ ที่ให้น้ำลายหยดลง กินยังที่กินได้ป่ะค่ะ
มากค่ะตะลิงปิง เราจะมากินก๋วยเตี๋ยว ตะลิงปิงวีซ่ามะขามดองมะขามดองแพ้ค่ะว่าอันนี้เปรี้ยวกว่าค่ะโอ้ตะลิงปิงนานแล้วที่ไม่ได้กินอ่ะพริกค่ะจำที่ค่ะจำเด้อจำ